มาอีกหนึ่งพรรคการเมืองค่ะก็คือทางด้านของพรรคชาติไทยพัฒนาเองค่ะวันนี้เขาก็มีการทำกิจกรรมนะคะในการปล่อยขบวนผู้สมัครสสค่ะในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน30เขตด้วยโดยทางพรรคเองเนี่ยบอกว่าขอให้พรรคชาติไทยพัฒนาเองเป็นทางเลือกที่3แล้วกันที่จะมีการมาพัฒนาคนกรุงนะคะดังตัวอย่างที่เคยมีการทำมาก็คือทางจังหวัดสุพรรณบุรีที่ทำมาสำเร็จแล้วนั่นเองค่ะโดยทางด้านของคุณภักดีหาญหิมะทองคำค่ะเป็นประธานคณะอำนวยการเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครและทางด้านพลตำรวจตรีพินิจมณีรัตน์ค่ะซึ่งเป็นโฆษกของพรรคชาติไทยพัฒนาได้มีการร่วมการปล่อยขบวนผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสของพรรคชาติไทยพัฒนาในเขตกรุงเทพมหานครจำนวน30คนเพื่อที่จะเป็นการประชาสัมพันธ์ผู้สมัครกับประชาชนในทั่วเขตกรุงเทพและเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนเองไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 24 มีนาคมนี้ โดยทางด้านของคุณภักดีหาญเองค่ะเปิดเผยว่าการลงพื้นที่ไปพบกับพี่น้องประชาชนยังมีความสับสนว่าตนเองยังอยู่พรรคเดิมจึงอยากที่จะมีการย้ำว่าในขณะนี้เองตนเองนายภักดีหาญได้มีการย้ายมาอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาแล้วซึ่งอยากให้ประชาชนได้เลือกทั้งตัวบุคคลและพรรคชาติไทยพัฒนาพร้อมทั้งอยากให้พรรคเป็นทางเลือกที่3เพราะที่ผ่านมาเองมี2พรรคใหญ่ที่ได้เข้ามาบริหารประเทศซึ่งก็มีทั้งผู้ที่ทำงานและไม่ทำงานทำให้เกิดความซ้ำซากขณะเดียวกันเราเองก็ได้รับทราบถึงปัญหาของประชาชนที่ยังไม่ได้รับการดูแลจึงอยากจะขอเป็นทางเลือกที่3ในการที่จะมีการเข้ามาเปลี่ยนแปลงและแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนและนอกจากนี้นะคะคุณบรรหารศิลปะอาชาผู้ก่อตั้งพรรคชาติไทยพัฒนาเคยกล่าวไว้ว่าอยากให้พรรคชาติไทยพัฒนาเข้ามาพัฒนาเมืองกรุงซึ่งทายาทศิลปะอาชาทั้งนางสาวกัญจนาแล้วก็คุณวราวุธเนี่ยต้องการจะปักธงในกรุงเทพมหานครให้ได้เพื่อสานต่อความฝันของคุณบรรหารให้เป็นจริงซึ่งมั่นใจว่าพรรคชาติไทยพัฒนาจะได้สสทั้ง30เขตซึ่งจากการลงพื้นที่พบพี่น้องประชาชนนะคะก็ได้รับการตอบรับมาเป็นอย่างดีเพราะพรรคชาติไทยพัฒนาเป็นพรรคขนาดกลางที่ไม่เคยว่ากล่าวหาใครโดยตนเองเนี่ยได้เน้นกับผู้สมัครทุกคนว่าต้องเข้าถึงประชาชนนั่งรับฟังปัญหาและพูดคุยกับประชาชนไม่ใช่ทำเพียงแค่นั่งรถแห่ไปโดยจะนำปัญหาต่างๆที่ได้รับฟังเนี่ยมาจัดทำเป็นนโยบายเพื่อเข้ามาดูแลกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองที่ดีเช่นเดียวกับจังหวัดสุพรรณบุรีที่พรรคชาติไทยพัฒนาได้เคยทำตัวอย่างให้เห็นมาแล้วโดยยืนยันนะคะว่านโยบายของพรรคเป็นนโยบายที่จับต้องได้และสามารถทำได้จริงซึ่งหากได้รับเลือกตั้งเข้าไปก็จะเริ่มดำเนินนโยบายได้ภายใน 3-6 เดือนด้วยอย่างไรก็ตามไม่ว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นอย่างไรพรรคชาติไทยพัฒนายังคงเดินในแนวทางของประชาธิปไตยซึ่งทั้งพรรคชาติไทยพัฒนาและตนมีจุดยืนที่ต้องการเป็นทางเลือกที่3ให้กับคนกรุงเทพมหานครภายใต้แนวทางประชาธิปไตยค่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงให้สัมภาษณ์จากประธานคณะอำนวยการเลือกตั้งพื้นที่กรุงเทพมหานครและโฆษกพรรคชาติไทยพัฒนาค่ะส่งผลค่อนข้างเยอะครับในเรื่องของที่พี่น้องประชาชนอาจจะยังจำสับสนว่าผมยังอยู่พรรคเดิมนะครับเพราะว่าแบบที่บอกว่าลงพื้นที่ไปแล้วเนี่ยเจอพี่น้องประชาชนที่เป็นหัวคะแนนเดิมก็ดีนะครับหรือคนที่เลือกผมเองก็ดีเนี่ยก็ยังคิดว่าเลือกแน่นอนแต่พูดผิดพรรคนะครับก็เลยอยากจะขออนุญาตผ่านพี่ๆสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าผมเนี่ยหิมะทองคำในฐานะผู้อำนวยการเลือกตั้งกรุงเทพมหานครได้ย้ายมาอยู่พรรคชาติไทยพัฒนาตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็เลยมานำทัพไปกรุงเทพมหานครในวันนี้ครับก็คือการลงพื้นที่อาจจะต้องรณรงค์ให้เลือกตัวบุคคลมากกว่าที่จะเป็นในเรื่องของพรรคคือก็อยากให้เลือกตัวบุคคลด้วยแต่ก็อยากให้เลือกมุมมองในมุมกว้างว่าพรรคชาติไทยพัฒนาขอให้เป็นทางเลือกที่3ของคนกรุงเทพมหานครได้ไหมนะครับเพราะว่าเราผ่านกันมาหลายยุคหลายสมัยเนี่ยก็มีแค่2พรรคใหญ่เท่านั้นนะครับซึ่งหลายท่านก็ทำงานและหลายท่านก็ไม่ทำงานนั่นนะครับมันก็ซ้ำซากกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะเราก็ทราบปัญหาคนกรุงเทพมหานครดีทั้งในชุมชนเองก็ดีบ้านมีรั้วเองก็ดีเนี่ยเรารู้ว่าปัญหาคืออะไรแต่ก็ยังไม่ได้มีการดูแลรับใช้ทั้งที่คุณเป็นผู้แทนอยู่แล้วแต่ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ครับในครม.นี่อันนี้ถือเป็นครั้งแรกที่จะอยากจะปักธงให้ได้30เขตเลยครับก็ท่านนายกบรรหารศิลปะอาชาเนี่ยท่านเคยกล่าวไว้นะครับว่าอยากจะให้พรรคชาติไทยพัฒนาเข้ามาพัฒนาเมืองกรุงวันนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะครับแต่ก็ยังอยู่ในใจของคนไทยพวกเราอยู่
แต่วันนี้เรามีทายาทของศิลปะอาชานะฮะหัวหน้าพรรคคุณกัญจนาศิลปะอาชานะคะว่าทางด้านของคุณภักดีหาญหิมะทองคำเองเนี่ยย้ายพักแล้วนะ ไม่ได้อยู่พักเดิมแล้วตอนนี้คือมาอยู่ที่พักชาติไทยพัฒนาแล้วนะคะเพราะว่าบางคนเองประชาชนเองอาจจะมีความเข้าใจผิดอยู่อะไรแบบนี้เผื่อมีความสับสนเพราะว่าใกล้จะเลือกตั้งแล้วด้วยทางด้านคุณภักดีหาญก็เลยบอกว่ากลัวว่าประชาชนจะสับสนนะคะเดี๋ยวเลือกไม่ถูกยังไงแล้วก็เลือกทั้งตัวบุคคลแล้วก็เลือกทั้งพักด้วยแล้วกันนะคะตอนนี้อยู่ที่พักชาติไทยพัฒนาซึ่งก็ขอเป็นทางเลือกที่3แล้วกันนะคะในการที่จะเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนนะคะในพื้นที่ของกทมด้วยที่จะเป็นการช่วยเหลือแล้วก็แก้ไขปัญหาให้กับประชาชนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเองเขามี2พรรคใหญ่อยู่แล้วแหละนะคะอันนี้เป็นพรรคที่3แล้วกันนะคะที่จะถือว่าอยากให้ประชาชนเองเปิดใจแล้วก็ขอให้เป็นอีก1ทางเลือกแล้วกันนั่นเองค่ะแล้วนะทุกช่องทางไม่ได้มีแค่ซ้ายกับขวามันยังมีอีก1ทางเลือกแล้วกันซึ่งพรรคนี้ก็ไม่ได้ขออะไรมากมายขอเป็นพรรคขนาดกลางที่เป็นทางเลือกที่3ให้กับประชาชนแล้วกันค่ะสุดท้ายแล้วอยู่ในมือประชาชนแหละว่าจะเลือกใครอย่างไรนะคะ